ทำไมเราใส่เหมือนไม่ตัดเสียงเลยต้องเปิดเพลงดังแบบ 60-70% ถึงจะไม่ได้ยินเสียงข้างนอกโอ้2รุ่นนี้เป็นรุ่นที่แบบตัดหูดับแล้วนะครับถ้าให้ซันจิเดานะอาจจะลองปรับตามนี้ดูนะครับคือข้อแรกเลยลองเช็คดูว่าตัวจุกหูฟังเนี่ยใส่กับหูฟังแน่นไหมแล้วก็ตอนเราใส่ไปในหูเนี่ยให้มันแบบปิดสนิทเลยนะแล้วก็ข้อ2ครับลองดูว่ามันเปิดโหมดตัดเสียงรบกวน ANC อยู่หรือเปล่าเชื่อมต่อแอปเรียบร้อยนะครับให้เรากดมาตรง noise cancelling ตรงนี้ครับโชว์ก็ให้เราดูนะว่าตรงนี้มันอยู่เลเวลอะไรนะครับระดับ5เลยแสดงว่าสุดแล้วถ้าใส่2ข้างแล้วเปิด ANC แล้วเราแน่ใจแล้วว่าเราใส่แน่นหูแล้วนะครับอาจจะมีปัญหาที่ตัวสินค้าก็ให้เราลองทักร้านทักแบรนด์ไปเลยครับเดี๋ยวเขาก็จะหาวิธีแก้ปัญหาให้เพื่อนๆเองนะครับจัดไป